ปเป็นไงบ้าง ผมแค่ไปเที่ยว ไปไม่ได้หรอก ผมชวนคุณตอนไหนนะ ดีต่างหาก รู้สึกมันสั่นมันหวั่นไหว ก็คงจะพอมีสินะ ไม่มีนะ